อยู่ร่วมกันในพระวิหารของพระองค์ในการนมัสการพระองค์ขอเราร่วมใจอธิษฐานข้าแต่พระเจ้าพระผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระผู้สร้างทั้งสิ้นทั้งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้จักมองเห็นและทั้งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยังไม่รู้ว่าคืออะไรและมองไม่เห็นพระองค์เป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้แต่พระองค์เดียวจากพระคริสตธรรมคัมภีร์จะบอกว่าพระองค์ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายและไม่ประสงค์ให้สักคนเดียวต้องถึงซึ่งความพินาศพระองค์ทรงพระราชทานพระเยซูคริสต์เจ้าได้เข้ามาในโลกนี้เพื่อเป็นแบบอย่างในการที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีชีวิตอย่างถูกต้องชีวิตที่ยอมฟังพระสุรเสียงของพระองค์ขอประทับอยู่ท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลายในเวลานี้พระราชทานพระวิญญาณบริสุทธิ์จากเบื้องบนสวมทับข้าพระองค์ทั้งหลายขับไล่ความมืดมัวความทุกข์วิตกกังวลใจเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะเข้าใจถึงการเป็นสาวกเป็นผู้รับใช้ของพระองค์นั้นเป็นอย่างไรขอสอนข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะถ่ายทอดแก่พี่น้องของข้าพระองค์นี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนหลายคนคงจะคิดนะว่าช่วงระยะนี้ที่คริสตจักรนี้ใช้พระคัมภีร์สั้นๆผมเทศนายูดาห์บทที่1 ข้อ 1มาอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่3ยังไม่จบครับต้องไปต่ออาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์อย่างน้อยเล่ามาแล้วฟังแล้วว่าชื่อของยูดาห์ยากอบประทานโทษสับกันหมดเลยยากอบเนี่ยเดิมจริงๆพระคัมภีร์เนี่ยเขียนชื่อว่ายาโคโบแล้วเปลี่ยนเป็นยากอบแต่ในภาษาอังกฤษใช้คำว่าเจมส์ยากอบเนี่ยหลายคนที่เรียนและมีเวลาศึกษาครูวีจะสอนว่ายากอบนี่เป็นน้องพระเยซูแต่เราเข้าใจว่ายากอบเป็นน้องพระเยซูแล้วมีคนหนึ่งชื่อยูดาห์เป็นน้องของพระเยซูเหมือนกันแต่ตรงนี้นะครับเป็นชื่อเหมือนกับเรามีชื่อที่ขึ้นด้วยสมหรือสำอะไรเนี่ยเป็นชื่อทั่วไปที่จะเรียกกันแล้วผมก็ยกมาประมาณ5ชื่อเมื่อคราวที่แล้วนี้ที่มีชื่อว่ายากอบแต่ทั้ง5ท่านนั่นนะเป็นคนสำคัญในโลกในเวลานั้นและเป็นคนสำคัญทางคริสตศาสนาด้วยนะครับแต่นักศาสนศาสตร์ได้มานั่งพิจารณาจากข้อเขียนในพระธรรมยากอบนี้แล้วก็ปักใจลงไปทันทีนะครับจากคำขึ้นต้นของหนังสือยากอบที่บอกว่ายากอบน้องพระเยซูแน่เป็นคนเขียนนี่เป็นธรรมเนียมของการเขียนหนังสือในสมัยโบราณเราเรียกว่าจดหมายฝากนะครับไม่ใช่ว่าพิมพ์แล้วสมัยนี้มีซีร็อกหรือพิมพ์ทิ้ง100 ฉบับ1,000 ฉบับแล้วก็แจกไปทั่วส่งสแตมป์ไปที่นั่นก็พิมพ์เสร็จเขาเขียนเสร็จบางทีตัวเองเขียนบางทีให้ลูกศิษย์เขียนเสร็จแล้วก็เอาไปส่งให้คริสเตียนที่อีกคริสตจักรหนึ่งได้อ่านถึงความห่วงใยของหัวหน้าคริสตจักรนะครับแล้วก็ในประวัติศาสตร์บอกว่าหนังสือยากอบเนี่ยเป็นหนังสือเล่มแรกที่เขียนที่เราปรากฏในพระคัมภีร์คัมภีร์ใหม่เนี่ย27 เล่มเนี่ยยากอบนี่เป็นเล่มแรกที่เขียนนะครับไม่ใช่มัทธิวหรือหลายเขียนก่อนยากอบนี่เป็นเล่มแรกแต่เป็นเล่มสุดท้ายที่เข้าไปอยู่ในชุดพระคัมภีร์นะเพราะว่านักศาสนศาสตร์หลายคนนี่ก็อ่านแล้วก็ไม่ค่อยจะเข้าใจอย่างละเอียดไม่ใช่ว่าอ่านแล้วเข้าใจง่ายๆต้องเข้าใจในการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นอย่างมากคิดดูสิยากอบน้องของพระเยซูเนี่ยอยู่กับพระเยซูมาตั้งแต่เล็กจนโตจนเติบใหญ่แต่เขาไม่ได้เป็นคริสเตียนระหว่างที่พระเยซูอยู่ยากอบก็เรียกพระเยซูพี่ชายแต่ในภาษาอังกฤษมีคำหนึ่งนะเขาก็ใช้คำว่า half brother อันนี้จะแปลเป็นไทยเนี่ยหมายถึงเป็นลูกของคนหนึ่งในครอบครัวที่มีพ่อแม่จำได้ไหมครับ
นะครับในพระธรรมมัทธิวเดี๋ยวจะไปถึงตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะตรงนี้สักนิดก่อนยากอบนี่ผมบอกแล้วนะเป็นคนยิวอยู่ในคนยิวและจดหมายฝากของท่านเนี่ยเขียนให้คนยิวโดยเฉพาะยากอบไม่ได้ออกไปประกาศกับคนต่างชาตินะครับเขาเป็นคริสเตียนเมื่อหลังจากที่พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วพระเยซูก็ไปเยี่ยมเขานะครับไปเยี่ยมเขาแล้วก็เขาก็รู้ทันทีว่าที่เขาเรียกพี่ชายซึ่งต่างพ่อกันนะครับพ่อมาเรียเนี่ยพ่อคือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์โยเซฟมั่นกับมาเรียในก่อนที่อยู่กินกันนะมาเรียก็ท้องแล้วอย่างอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่1ข้อ18นะครับท่านคงจะอ่านได้นะเรื่องพระกำเนิดของพระเยซูคริสต์เป็นอย่างนี้มาเรียผู้เป็นมารดาของพระเยซูนั้นเดิมโยเซฟได้สู่ขอมั่นกันไว้แล้วก่อนจะได้อยู่กินด้วยกันก็ปรากฏว่ามาเรียมีครรภ์แล้วโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์และตอนนี้คนชิวนะครับ2คนจะแต่งงานกันนี้ต้องทำพิธีมั่นอย่างน้อย1 ปีแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสามีภรรยาแต่ไม่อยู่ไม่ประพฤติตัวในเรื่องทางเพศจะอยู่กันอย่างนั้นนะครับในระหว่างที่อยู่กันเนี่ยเราอ่านพระธรรมมัทธิวเห็นว่าพบว่านางมารีมีครรภ์แล้วพระยาโยเซฟก็ตกใจแต่ทูตสวรรค์ก็กล่าวกับโยเซฟแล้วว่าเป็นไปได้อะไรเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้าโยเซฟเป็นบิดาที่เลี้ยงดูเข้ามาเท่านั้นเองนะครับยากอบเขาเชื่อว่าพระบิดาองค์พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้สูงสุดและเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นองค์พระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดเพราะฉะนั้นเมื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามาปรากฏแก่เขาหลังจากการคืนพระชนแล้วผมคิดว่ายากอบไม่โต้เถียงอะไรอีกแล้วเพราะตอนที่น้องพี่ชายต้องตายที่ไม้กางเขนและตอนที่จะไปรับแม่มาจากภูเขาโคราโคทานั้นก็เห็นสภาพที่พระเยซูคริสต์ได้ถูกทำร้ายอย่างหนักเมื่อวันเสาร์วานนี้มีโอกาสสอนพระคัมภีร์แล้วก็ดูภาพยนตร์ The Passion of Christ เห็นภาพที่พระเยซูถูกตรึงเห็นภาพนางมาเรียเห็นภาพคนใกล้ชิดพระเยซูคริสต์เจ้าต่างก็มีความเศร้าเสียใจในการจากไปของพระเยซูคริสต์เจ้ายากอบเมื่อพบพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วยอมรับทันทีว่าเยซูนั้นคือพระเจ้าและองค์พระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของตนในคำภาคภาษาอังกฤษเราจะเห็นนะครับใช้คำว่า Lord ด้วยนะครับหมายความว่าเป็นเจ้านายเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเขายากอบชอบที่จะพูดถึงตนเองถ้าเราศึกษายากอบอ่านไปในพระธรรมของยากอบนะครับเป็นคนที่ถ่อมตัวอย่างที่เรียกว่าเป็นพิเศษถ้าเราคิดดูสิเขาเป็นน้องพระเยซูและพระเยซูนี้เป็นขึ้นมาจากความตายเขาคงจะใช้โอกาสอันนี้ผมยากอบน้องพระเยซูคริสต์เจ้าที่เป็นขึ้นมาจากความตายทุกคนจะมองยากอบโอ้โหนี่เป็นคนสำคัญแต่เริ่มต้นของยากอบเขาว่าอย่างไรยากอบผู้รับใช้ของพระเจ้าและของพระเยซูคริสต์เจ้าจากทันทีการเป็นน้องเป็นพี่กันเนี่ยฝ่ายหนังหลุดออกมาแล้วเมื่อพบกับพระเจ้าแล้วรู้สึกตัวนี่เป็นคนที่อยู่ใต้พระเยซูคริสต์เจ้าจะต้องยกย่ององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพราะฉะนั้นยากอบเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดและตลอดเวลาที่เขาจะกล่าวถึงเนี่ยเขาจะกล่าวถึงสถานะของตัวเองว่าเป็นคริสเตียนธรรมดาคนหนึ่งเขาไม่ยกย่องตัวอะไรทั้งสิ้นภายหลังเมื่อพระองค์ทรงปรากฏแก่ยากอบแล้วก็อักษรวกทั้งสิ้นอยู่ในพระธรรม1 โครินธ์บทที่15ข้อ7แล้วนั่นน่ะยากอบกับใจทันทีมาเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้ามาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ว่าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเป็นพระมาสีหาจากหนังสือมาระคีจนถึงพระธรรมมัทธิวประมาณ400 ปีไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่เป็นชิ้นเป็นอันที่จะบันทึกไว้ได้เกี่ยวกับชนชาติอิสราเอลคนยิวในช่วงระยะนี้นะครับคนยิวนี่ก็จะกระจายออกจากถิ่นฐานที่อยู่ออกไปด้วยเหตุหลายอย่างเราจะรู้ข่าวหน้าว่าทำไมถึงกระจายไปทั่วเลยนะครับคนยิวนี่เป็นนิสัยอย่างนั้นเขา
เมื่อพระเยซูปรากฏแก่เขาแล้วนะครับและเขาก็วางใจในพระเยซูคริสต์เจ้าและก็เป็นคนที่เติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณในขณะที่คนอื่นในคริสตจักรบางคนก็อาจจะเรียกเขาว่ายากอบเนี่ยนะครับเป็นน้องของพระเยซูคริสต์เจ้าในพระธรรมกาลาเตียบท 1 ข้อ 19สิ่งสำคัญที่ผมนำมาพูดในวันนี้มีคำสั้นๆอยู่คำเดียวในภาษากรีกเรียกว่า doulos แปลว่าทาสเราก็ใช้คำว่าเบาแล้วถูกมัดหรือถูกติดอยู่มีกันอยู่นะครับแล้วก็เองเนี่ยทั้งที่บอกแล้วว่าเขาพอใจและเขาดีใจและเขาชื่นใจและเขาเป็นสุขอยู่กับการที่จะเรียกตัวเองและกระทำตัวเองให้เป็นผู้รับใช้เป็นทาสรับใช้แทนการเป็นน้องชายของพระเยซูคริสต์เจ้าจากตัวอย่างที่เราจะมองเห็นนะครับเขาปฏิเสธตนเองแล้วในการรู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าตามแบบเนื้อหนังเนี่ยเขาอยู่กันมาอย่างน้อยก็30 ปีที่พระเยซูคริสต์เจ้าจากเข้าไปในป่าทุรกันดารเพื่อจะไปเตรียมตัวเพื่อทำพระราชกิจของพระเจ้าเขาถ่อมลงไม่เรียกตัวเองเป็นน้องแต่พอใจอยากจะเป็นคนรับใช้จากพระธรรม2 โครินธ์บทที่5 ข้อ 16พระธรรม2 โครินธ์บทที่5 ข้อ 16เหตุฉะนั้นตั้งแต่นี้ไปเราจะไม่พิจารณาผู้ใดตามเนื้อหนังไม่พูดกันตามเนื้อหนังแล้วชีวิตของคริสเตียนเป็นเนื้อหนังอยู่แต่เนื้อหนังเนี่ยเป็นตัวที่เป็นความบาปแต่ถ้าจิตวิญญาณแล้วเนี่ยเราจะอยู่กับพระเจ้าเราจะไม่ทำบาป2 โครินธ์บทที่5 ข้อ 16เราจะไม่พิจารณาผู้ใดตามเนื้อหนังแม้ว่าเมื่อก่อนเราเคยพิจารณาพระคริสต์ตามเนื้อหนังก็จริงเมื่อก่อนนี้ยากอบมองเห็นพระเยซูใจก็ดูพ่อแม่เราเป็นพี่เราแต่บัดนี้มองพระเยซูข้างใดพระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพระวิญญาณพระองค์ไม่ใช่เนื้อหนังแล้วนะครับและก็ใช้ชีวิตให้สมกับการที่เขายอมรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าคำว่าถ้าเราจะพูดในทุกวันนี้เราเคยคิดถึงนะครับว่าถ้าถึงสหรัฐก็บอกอับราฮัมลินคอล์นได้ปล่อยสั่งให้มีการเลิกทาสและประเทศไทยร.5ของเราก็สั่งให้มีการเลิกทาสเมื่อพูดถึงทาสคำนี้แล้วเราก็ยังเข้าใจคำว่าทาสคำนี้ก็คือคนที่เราไปซื้อมาคนที่ต้องอยู่ใต้บังคับบัญชาเราตลอดคนที่เราจะทำอะไรกับเขาก็ได้เขาเป็นทาสของเราจะเป็นทาสซื้อมาด้วยเงินทองหรือจะเป็นทาสอะไรก็แล้วแต่เราเป็นเจ้าชีวิตของเขาเป็นอย่างนั้นนะครับทาสบอกว่าในคำดูลอสเนี่ยบอกว่าเป็นที่ถูกมัดถูกยึดถูกผูกพันไว้หรือความหมายอีกประการหนึ่งทาสของบุคคลที่ให้ความหมายของความเป็นทาสของนายที่เป็นเจ้าของชีวิตที่ทั้งชีวิตของเขาเมื่อเป็นทาสของใครแล้วเขาจะต้องทำตัวทั้งสิ้นของเขาตามที่นายออกปากเขาจะทำอะไรอยู่ก็ตามทีเมื่อนายเอ่ยปากอะไรออกมาเขาครับผมอยู่นี่บอกเถอะแล้วก็ทำตามทันทีอีกอย่างหนึ่งนะครับทาสเนี่ยไม่มีเป็นคนมีสมองเป็นคนนะอาจจะมีสติปัญญาอะไรแต่เมื่ออยู่ในสภาพของทาสแล้วเนี่ยเขาไม่มีความคิดอะไรไม่ได้ต้องคิดตามนายอย่างเดียวถึงแม้เขาจะมีความรอบรู้มีอะไรก็แล้วแต่นายว่าอย่างไรผิดถูกอย่างไรเขาก็ต้องฟังนายเพราะเขาเป็นนายของเราในการที่ถูกเรียกว่าเป็นทาสยากอบตัวตนของเขาลักษณะของเขาเราไม่มีอะไรละเอียดในพระคัมภีร์คัมภีร์ว่าเขาเป็นคนอย่างไรแต่ผมจากการอ่านพระคัมภีร์แล้วผมคิดว่าตัวเขาจะรูปร่างสูงกว่าพระเยซูแล้วก็รูปร่างดูแข็งแรงกว่าพระเยซูเพราะเขาต้องดูแลครอบครัวแทนพี่ชายใหญ่ของเขาแล้วก็เมื่อเขาได้เข้ามาทำงานในคริสตจักรเขาขึ้นถึงตำแหน่งบิชอปของกรุงเยรูซาเล็มเขาขึ้นได้รวดเร็วอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งในตัวของเขาเนี่ยที่เป็นลักษณะอันพิเศษเพราะฉะนั้นยากอบพูดตามที่เขาเป็นทาสเขาไม่มีอะไร
ชีวิตที่เขามีอยู่ก็ไม่ใช่ของเขาจิตใจที่เขามีอยู่ก็ไม่ใช่ของเขาทรัพย์สินเงินทองที่เขามีอยู่ก็ไม่ใช่ของเขาอะไรที่เขามีอยู่ก็ไม่ใช่ของเขาเป็นของนายทั้งสิ้นเมื่อยากอบกลับใจมาเกิดใหม่พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้คนที่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์จากการบังเกิดใหม่รู้ทันทีว่าเขาได้ออกจากทาสของความบาปไม่ได้อยู่ภายใต้คำสั่งของความบาปอีกต่อไปบัดนี้เขาเป็นคนใหม่มีองค์พระเยซูคริสต์เป็นนายเป็นเจ้าของชีวิตซึ่งครั้งหนึ่งเขาได้ผูกพันอยู่กับฝ่ายเนื้อหนังเป็นหนึ่งในครอบครัวเขาเป็นน้องต่างพ่อกับเยซูแต่บัดนี้เขาเป็นคนใหม่เป็นคนที่มีจิตวิญญาณเปลี่ยนใหม่พระธรรม1 โครินธ์บทที่6ข้อที่20 1 โครินธ์บทที่6ข้อ20พระเจ้าได้ทรงซื้อท่านไว้แล้วตามราคาผมไม่ทราบพระเยซูคริสต์เจ้าต้องใช้ผลิตของพระองค์เท่าไหร่ที่ซื้อผมไปผมไม่ได้คิดถึงราคาผมมีราคาขนาดนั้นแต่ผมคิดว่าความบาปผมร้ายแรงมากแค่ไหนที่พระเยซูต้องซื้อชีวิตของผมด้วยผลิตของพระองค์เราเป็นคริสเตียนก็เช่นเดียวกันพระเจ้าได้ซื้อท่านมาแล้วตามราคาเหตุฉะนั้นท่านจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเมื่อเช้านี้เราเรียนเรื่องการอธิษฐานนะครับเดี๋ยวนี้ทุกสัปดาห์ต้นเดือนจะมีการเรียนเรากำลังเรียนเรื่องการอธิษฐานเรื่องการอธิษฐานเราเรียนมา2 สัปดาห์แล้วและคิดว่าก่อนจะจบเรื่องการอธิษฐานเนี่ย4 สัปดาห์จะจบหรือเปล่าก็ยังไม่รู้คือเรื่องอย่างละเอียดสิ่งแรกในการอธิษฐานออกมานอกนิดนึงนะครับเราจะกลับเข้ามาเพราะตอนนี้บอกว่าอะไรเหตุฉะนั้นท่านจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่านและด้วยจิตวิญญาณของท่านซึ่งเป็นของพระเจ้าสิ่งแรกที่เราอธิษฐานเนี่ยเราเคยคิดไหมเราได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าสังเกตในคำอธิษฐานของเราถ้าไม่ได้อธิษฐานข้างบนนี้ถ้าไม่ได้เตรียมมาก็เริ่มต้นในการขอข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอพระองค์ทรงโปรดพระราชทานนั้นพระราชทานนี้พระราชทานนู่นพระราชทานนู่นเราไม่เคยถวายเกียรติแด่พระเจ้าเรามีพระเจ้าเป็นองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดผู้ทรงพระชนอยู่เป็นนิจผู้เลิศล้นที่สุดแต่เราเคยยกย่องสรรเสริญพระเจ้าไหมสิ่งแรกในการอธิษฐานสิ่งแรกในชีวิตคริสเตียนไม่รู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วต้องยกย่องสรรเสริญถวายเกียรติแด่พระองค์ในพระธรรม1 เปโตรบทที่1ข้อ18เขียนไว้อย่างนี้ว่าท่านรู้ว่าพระองค์ได้ทรงไถ่ท่านทั้งหลายออกจากการประพฤติอันหาสาระไม่ได้ซึ่งท่านได้รับเป็นประเพณีต่อจากบรรพบุรุษของท่านมิได้ไถ่ไว้ด้วยสิ่งที่เสื่อมสลายได้เช่นเงินและทองในข้อ19แต่ทรงไถ่ด้วยพระโลหิตอันมีราคามากของพระคริสต์ดังเลือดลูกแกะที่ปราศจากตำหนิหรือจุดด่างพร้อยจำได้นะครับชาวยิวที่จะถวายบูชาคือสัตว์บูชาเขาต้องนำสัตว์ที่สะอาดที่บริสุทธิ์ที่ปราศจากตำหนิไปถวายแต่เหตุนี้แหละจึงมีการคอร์รัปชันในพระวิหารพวกเราลูกน้องของบรรดาปุโรหิตก็ตั้งร้านค้าแลกแกะแลกแพะแลกนกพิราบแลกวัวอยู่ในพระวิหารทำเป็นถ้ำของโจรเพราะฉะนั้นชีวิตของเราอันไม่บริสุทธิ์นี้พระเจ้าได้ชำระแล้วเราได้บริสุทธิ์แล้วจากพระธรรม1 เปโตรบทที่1ข้อ19ได้อ่านไปแล้วว่าด้วยโลหิตอันประเสริฐที่มีราคาค่ามากของพระคริสต์ดังเลือดแกะที่ปราศจากตำหนิและจุดด่างพร้อยพระเจ้าพระองค์พระเยซูเจ้าได้ไถ่เรามาแล้วอีกคำหนึ่งอีกตอนหนึ่งจากพระธรรมวิวรณ์บทที่5ข้อ9เขียนไว้อย่างนี้ว่าเพราะว่าพระองค์ทรงถูกปลงพระชนแล้วด้วยพระโลหิตของพระองค์นั้นพระองค์ได้ทรงไถ่เราทั้งหลายซึ่งมาจากทุกตระกูลในตอนนั้นนะครับคริสตศาสนายังไม่ได้กระจายไปทั่วยากอบกำลังเขียนจดหมายฝากแล้วก็บอกจะส่งไปยังคนยิว12 ตระกูลยิวมี12 ตระกูลและที่กำลังกระจัดกระจายไปทั่วเราจะรู้ว่าเหตุผลใดที่เขากระจัดกระจายไปเหตุผลใดที่ยากอบได้เขียนจดหมายฝากไป
ท่านที่รักทัศนคติของท่านต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นอย่างไรพระองค์คือผู้ใดและความจริงที่ท่านมีความผูกพันกับพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นอย่างไรยั่งยืนมั่นคงเป็นนิรันดร์ที่เราจะสะท้อนออกมาในการดำเนินชีวิตหรือไม่นี่เป็นคำสอนของยากอบในพระธรรมยากอบให้ทั้งความคิดคำพูดและการกระทำของท่านเองนั้นต้องไม่ลืมว่าเมื่อมีชีวิตเป็นคริสเตียนแล้วท่านเป็นพระวิหารของพระเจ้าเป็นที่ประทับของพระองค์มีชีวิตที่มีและเต็มด้วยสง่าราศีพระสิริของพระเจ้าที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะพระเยซูได้อภัยโทษบาปให้แก่เราแล้วสภาพของชีวิตมนุษย์ฝ่ายร่างกายซึ่งเต็มไปด้วยบาปสกปรกโสมมพระเยซูคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนได้ชำระเขาหมดสิ้นแล้วยากอบเป็นยิวที่เคร่งมากยิวที่แสวงหาพระมสีหายิวที่แสวงหาพระเจ้าเที่ยงแท้แต่เขาไม่รู้ว่าน้องพี่ชายของเขาคือผู้นั้นจนกระทั่งพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายเพราะฉะนั้นการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นฤทธิ์เดชเป็นฤทธิ์เดชที่เราผู้เป็นคริสเตียนเมื่อเรารับพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งทรงพระชนอยู่ฤทธิ์เดชของพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยจะต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องหมดเลยความคิดการกระทำและคำพูดของเราต้องแสดงตัวว่าเป็นคริสเตียนนะครับนี่เป็นสิ่งที่ถ้าเราเรียนไปจากยากอบจะพบสิ่งที่เขาสอนพระเยซูคริสต์เจ้าได้ไถ่ได้อภัยโทษบาปได้ชดใช้หนี้บาปด้วยพระชนชีพของพระองค์บนไม้กางเขนเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายระลึกถึงความยิ่งใหญ่สวยงามตระการของชีวิตใหม่ที่รับมาจากองค์พระเยซูคริสต์อันนี้เราได้รับสิทธิ์อันนี้ที่รับชีวิตใหม่จากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยเป็นสิทธิพิเศษที่พระเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงเลือกเราและเรียกเรามารับสิ่งที่นี้สิ่งชีวิตใหม่นี้ที่พระองค์พระราชทานให้ไม่ใช่ใครจะได้ไปง่ายๆความรอดบางทีคริสเตียนบอกว่ารอดง่ายนิดเดียวรับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระเจ้าพระผู้ช่วยรอดนั่นมันง่ายจริงๆแต่รับแล้วคุณจะต้องกลับใจบังเกิดใหม่อย่างที่ยากอบบอกว่าทั้งความคิดคำพูดและการกระทำของท่านต้องไม่ลืมว่านี่ชีวิตคริสเตียนเป็นพระวิหารของพระเจ้าต้องแสดงสง่าราศีของพระเจ้าให้ปรากฏชัดเจนแก่คนทั้งปวงคริสตศาสนาพบความหมายของคำว่าทาสซึ่งมีความหมายผิดไปจากคำว่าทาสในที่ใช้กันอยู่ทั่วไปทาสคือคนรับใช้ทาสคือคนที่ต้องฟังนายทาสคือต้องถูกกดขี่เขาจะทำอะไรข่มเหงยังไงไม่มีเสียงร้องแสดงทำไม่ได้เขาจะฆ่าให้ตายก็ได้เขาจะขายต่อไปก็ได้แต่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้ใช้คำว่าทาสคือผู้รับใช้อย่างเรียกข้าพเจ้านี่เรียกผู้รับใช้ของพระเจ้าหลายคนก็บอกฉันเป็นผู้รับใช้พระเจ้าฉันขอรับใช้พระเจ้าแต่เราเข้าใจความหมายของการรับใช้พระเจ้าไหมคำรับใช้พระเจ้านี้มาจากรากของคำว่าเป็นทาสต้องฟังเจ้านายของเราเจ้านายของเราคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ว่าอย่างไรก็อย่างนั้นไม่มีการต่อรองไม่มีการโต้เถียงไม่มีการเสนอแนะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นสมัยนั้นเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราต้องคิดถึงสิทธิที่ชีวิตเราได้ก้าวเข้ามาสู่สง่าราศีขององค์พระผู้เป็นเจ้าและอยู่ในสง่าราศีของพระองค์ทาสหมายถึงการผูกมัดผูกพันไม่ใช่ด้วยโซ่ตรวนเราดูหนังที่ The Passion นะของพระเยซูคริสต์เจ้านะเขามาจับพระเยซูนะโอ้โหโซ่เส้นมือมาเลยทั้งที่พระเยซูไม่ได้ทำอะไรคล้องคอลากกระชากไปจะมีเชือกผูกมือยิ่งกว่าทาสอีกแต่เราเป็นทาสของพระเยซูคริสต์เจ้าไม่มีโซ่อยู่ที่มือของเราไม่มีเชือกที่คล้องคอของเราไม่มีไอ้หวายที่ร้อยหวายของเราที่ต้องเดินตามมันเป็นพวงอย่างนั้นไม่มีคริสตศาสนาให้ความคิดใหม่ของการเป็นทาสอย่างที่เราเข้าใจกันแต่นั้นไม่ใช่แต่เป็นทาสนี้ใช้คำว่าทาสในพระคริสต์คือการผูกพันด้วยความรักพระเจ้าผูกพันเรากับพระองค์ด้วยความรักที่แท้
ด้วยความเมตตาทรงผูกพันเราไว้ด้วยความเข้าใจเพราะฉะนั้นเราเป็นคริสเตียนต้องรู้ว่าธาตุคำนี้คือการผูกพันสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้ากับองค์พระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดชีวิตของทุกคนที่เป็นคริสเตียนนี่เราไม่ได้เป็นทาสเราไม่ได้ผูกพันอยู่กับพระเยซูคริสต์เจ้าเลยเราใช้ชีวิตพูดกันตรงๆล่ะ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงที่นี่บางทีก็อยู่ก็ไม่เอาแล้วแต่ทาสจริงๆนะ24 ชั่วโมงเวลาก็ไม่ใช่ของเขาถึงแม้ว่าผมกำลังกินข้าวอยู่ไม่ได้นายเรียกก็ต้องไปนอนเจ็บอยู่นายเรียกก็ต้องลุกขึ้นไปถ้าจะคลานก็ต้องคลานไปเพราะฉะนั้นในชีวิตของเราเมื่อเรามีองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ช่วยยอดให้รอดของเราแล้วเราเป็นทาสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยความสมัครใจการเป็นคริสเตียนมีการบังคับถ้าบังคับนั้นมันหลุดเมื่อไหร่ก็หลุดการเป็นคริสเตียนคือทาสสมัครที่จะติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าวันนี้ไปไม่ถึงข้อพระคัมภีร์ที่อ่านที่พระพี่บอกว่าต้องอ่านต่อที่ตอกที่หูใช่ไหมความหมายมันมีอย่างนั้นนะเป็นทาสอยู่7 ปีแล้วถึงเวลาก็ต้องปล่อยแต่ทำไมทาสคนนี้ยังอยู่กับนายขออยู่กับนายและมีสัญลักษณ์ต้องตอกหูผมก็คงจะเล่นนะผู้หญิงในคริสตจักรนี้ผู้ชายก็มีหรือใครก็ได้หลายคนก็เจาะหูตัวเองนะเป็นทาสพระเยซูคริสต์เจ้าหรือเปล่าไม่ใช่นั่นไม่ใช่ทาสของพระเยซูคริสต์เจ้านี่คือจะต้องปฏิบัติและปรนนิบัติองค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยความสมัครใจรู้ว่าพระองค์คือเจ้านายพระองค์คือพระเจ้าคือพระผู้ช่วยให้รอดเพราะฉะนั้นอ่านจากยากอบบทที่1 ข้อ 1เราจะเห็นว่าเพียงแต่2 วรรค 2 วลีเนี่ยยากอบผมยากอบถ้ายากอบจะพูดนะผมยากอบแล้วก็อาจจะคิดว่าตำแหน่งสูงก็ยังมีนี่จะเป็นถึงน้องชายของพระเยซูคริสต์เจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุดที่สุดในโลกเป็นคนที่ฟื้นขึ้นมาใหม่ผมยากอบผู้รับใช้ทาสของพระเจ้าและของพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยเราจะพูดอย่างนี้ไม่ได้ถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าไม่อยู่ในชีวิตของเรามันไม่ให้เราพูดอย่างนี้หรอกนะครับทัศนคติของท่านเกี่ยวกับพระเจ้าเป็นอย่างไรในการเป็นทาสของท่านคริสเตียนจะต้องรู้ว่าทาสคำนี้คือการผูกพันสนิทกับองค์พระผู้เป็นเจ้ากับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ช่วยรอดด้วยความสมัครใจรู้ว่าพระองค์คือผู้ใดพระองค์คือพระคริสต์เจ้าพระผู้ช่วยรอดซึ่งมีความหมายว่าในชีวิตในความรู้สึกของเราผู้เป็นคริสเตียนว่าชีวิตใหม่ของเรานั้นพระเจ้าทรงเป็นที่พึ่งพำนักเราจะต้องพึ่งพำนักอยู่กับพระองค์ตลอดไปชีวิตคริสเตียนไม่ใช่เป็นชีวิตที่โดดเดี่ยวไม่ใช่ชีวิตที่สู้โลกนี้แต่ลำพังชีวิตของคริสเตียนเป็นชีวิตที่ต้องพึ่งพระองค์อยู่ตลอดเวลาและพระองค์บอกว่าพระองค์พร้อมเป็นที่พึ่งที่กำบังอันมั่นคงนะครับและเราจะต้องพึ่งพระองค์อยู่ตลอดเราเป็นทาสของพระองค์ในความรู้สึกของความผูกพันทางใจทางจิตวิญญาณผู้ที่ยอมรับความรักของพระเยซูคริสต์เจ้าเรารับด้วยความสมัครใจคำว่าทาสผู้รับใช้คนรับใช้ในความหมายนี้ใช้มากครั้งในพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่การยอมจำนนต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทำไมแนวคิดของการเป็นทาสเป็นสิ่งสำคัญถ้าบอกว่าให้เราเป็นทาสก็เอาไหมเราไม่เอาแต่พระคัมภีร์ตอนนี้บอกเราต้องเป็นทาสของพระเจ้าแนวคิดของการเป็นทาสเป็นสิ่งสำคัญพระเยซูตรัสสอนอย่างไรคำว่าทาสในชีวิตของคริสเตียนสอนเราว่าอย่างไรนึกออกไหมจากพระธรรมมัทธิวบทที่6ข้อ24มัทธิวบทที่6ข้อ24ไม่มีผู้ใดปฏิบัตินาย2 นายถ้าเราเรียกกันทั่วๆไปนะข้า2 บ่าวเจ้า2 นายเรียกอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มีผู้ใดปฏิบัตินายสองนายได้เพราะเขาจะชังนายข้างหนึ่งและจะรักนายอีกข้างหนึ่งหรือเขาจะนับถือนายอีกฝ่ายหนึ่งและจะดูนายอีกจะดูหมิ่นนายอีกฝ่ายหนึ่งเพราะฉะนั้นชีวิตของเราเป็นทาสก่อนพบพระเยซูคริสต์เจ้าเราเป็นทาสของความบาปจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเกิดขึ้นมาแล้วบาปได้เกาะติดเราอยู่แล้วเราเป็นทาสของมันแล้วมันซื้อเราไปแล้วแต่บัดนี้เมื่อกลับใจใหม่แล้วเราเป็นทาสของพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเราบอกขอเป็นทาสของมารด้วยเพราะบางอย่างมันให้เรามีความสบายใจบางอย่างที่พระเยซูคริสต์เจ้าให้จากทางคริสตจักรแต่พี่น้องกันเองนี่มันไม่สบายใจอยู่กับทาสของมารนี่ยังสบายใจขอเป็นทาสอีกเจ้าได้ไหมอะไรจะเกิดขึ้นล่ะก็เกิดขึ้นมีเจ้านายสองแล้วเราจะปฏิบัติใครยากอบก่อนเกิดโดยพระคุณของพระเจ้าในความเชื่อโดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์จากพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อ8และข้อ9เดิมเขาเป็นคนยิวที่เคร่งมากๆและในหนังสือยากอบนั้นนักภาษาศาสตร์บอกว่าเป็นหนังสือเล่มเดียวในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่เป็นหนังสือยิวคือวิธีการเขียนใช้คำแบบคนยิวใช้ยิวเต็มตัวเลยนะครับยากอบเกิดใหม่ด้วยพระคุณของพระเจ้าและเขาก็รอดด้วยพระคุณเพราะความเชื่อความรอดไม่ใช่เป็นการกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อจะได้มาซึ่งความรอดยากอบเคยเป็นทาสทั้งกายภาพเพราะเป็นคนบาปเป็นทาสของบาปเกิดมาจากพระธรรมโรมบทที่5ข้อ12พระธรรมโรมบทที่5ข้อ12เพราะว่าคนทั้งปวงต้องตายเกี่ยวเนื่องกับอาดัมชั้นใดคนทั้งปวงก็จะกลับได้ชีวิตเกี่ยวเนื่องกับพระคริสต์ฉันนั้นแต่ตอนนี้เมื่อเขายอมรับพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดเขาเป็นทาสของพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วกายที่เกิดเนื่องจากอาดัมกายเนื้อหนังนั้นจากพระธรรมโรมบทที่5ข้อ12บอกแล้วเหตุฉะนั้นเช่นเดียวกับบาปได้เข้ามาในโลกเพราะคนคนเดียวและความตายก็เกิดมาเพราะบาปนั้นและความตายก็ได้แผ่ไปถึงมวลมนุษย์ทุกคนเพราะมนุษย์ทุกคนบาปไม่ใช่คนได้ยินเรื่องของพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วบางทีบอกว่าเราเป็นคนบาปคนที่ไม่เคยได้ยินเรื่องของพระเยซูคริสต์เจ้ามาเขาก็รู้ตัวเขาเป็นคนบาปเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราจะเป็นทาสของความบาปอีกต่อไปหรือจอห์นบทที่3ข้อ3จอห์นบทที่3ข้อ3พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราบอกความจริงกับท่านว่าถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่ผู้นั้นจะเห็นอาณาจักรของพระเจ้าไม่ได้ผมจำไม่ได้ว่าผมเปิดไลน์ของคริสตจักรแล้วก็บอกมีมาเฟียเคยได้ยินไหมมาเฟียฮ่องกงมาเฟียเนี่ยหัวหน้ามาเฟียมีลูกน้อง 40,000 กว่าคนทั่วโลกเลยแหละกลับใจบังเกิดใหม่เชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าไม่เล่ารายละเอียดเขาไปเรียนพระคริสตธรรม7 ปีเปิดคริสตจักรลูกน้อง2คนจะทำยังไงก็มาโบสถ์สิแล้วลูกพี่ไม่ใช่ผมไปทำหน้าที่มาเฟียก็มาโบสถ์ที่นายสั่งแล้วแต่ลูกน้องเขาก็มาโบสถ์เพราะฉะนั้นเราบอกความจริงแก่ท่านว่าท่านยังไม่บังเกิดใหม่จะเห็นอาณาจักรของพระเจ้าไม่ได้ชายคนนี้ที่เป็นมาเฟียนี่ก็บอกเขาหลับไปวันหนึ่งแล้วเขาฝันไปพระเจ้านำเขาไปอยู่ที่เขตของแผ่นดินสวรรค์ให้เห็นแป๊บเดียวแล้วก็พาให้ไปเห็นนรกนานหน่อยใจก็มันดำมากมั้งแล้วเขากลับมาและเขารู้ว่านั่นคือชีวิตจริงๆหลังจากที่เขาไปจากโลกนี้แล้วแต่เขายังต่อสู้กับพระเยซูคริสต์เจ้าต่อสู้กับคนรับใช้ของพระเจ้านานต่อสู้ด้วยทุกวิธีทางแต่เขาไม่ฆ่าคนไม่ฆ่าศีบาลที่ไปหาเขา
ให้อธิษฐานบอกดีๆพูดดีๆอธิษฐานจากอธิษฐานมาอธิษฐานแล้วกลับออกไปนะผมไปทำงานผมต่อแล้วเขาก็ต่อสู้กับพระเยซูอยู่ตลอดเวลาเนี่ยจนกระทั่งเขากลับใจบังเกิดใหม่เขารู้ว่าอาณาจักรของพระเจ้าเป็นอย่างไร2 โครินธ์บทที่5ข้อ17 2 โครินธ์บทที่5ข้อ17เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งเก่าๆก็ล่วงไปดูเถิดสิ่งสารพัดกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นชีวิตของชายผู้นี้ซึ่งกลับใจใหม่ความบาปที่เขาทำอยู่ถ้าเขาเป็นความกับอาณาจักรแผ่นดินโลกนี้เขาต้องชดใช้ธรรมดาอยู่แล้วแต่ที่เขาเป็นความเป็นคดีเป็นสิ่งที่ผิดต่อพระเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้ายกโทษให้เขาหมดแล้วเขารู้สึกว่าเขานี่ชื่นใจมากและชีวิตของเขาก็ดำเนินตามพระเยซูคริสต์เจ้าและเป็นหัวหน้าทั้งชีวิตทั้งความคิดทั้งตัวของเขานั้นเป็นของพระเยซูคริสต์เจ้าหมดหลายคนคงเคยได้ยินคำกล่าวนี้นะครับเกิดครั้งเดียวตาย2 ครั้งแล้วก็บอกว่าเกิด2 ครั้งตายครั้งเดียวนึกออกไหมพอเข้าใจไหมเกิดครั้งเดียวแล้วก็ตาย2 ครั้งผมบอกแล้วว่าผมเป็นคนที่อายุเหลือน้อยมันหมดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นั่นคือตาย1เลยนะถ้าผมไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าผมจะตายที่2แต่ผมเกิด2 ครั้งแล้วและผมเชื่อในพระคุณของพระเจ้าว่าผมจะตายคนเดียวมีใครเชื่ออย่างนี้ไหมเรื่องจริงนะครับหลายคนยังสงสัยกลับไปคิดก่อนไม่เป็นไรยังมีวันเวลาของท่านอยู่เกิดครั้งหนึ่งตาย2 ครั้งถ้าเกิด2 ครั้งเกิดใหม่ในพระเยซูคริสต์เจ้าคุณจะตายครั้งเดียวเพราะอะไรบาปมันไม่สามารถจะเอาชีวิตของเราไปได้แล้วเพราะพระเยซูคริสต์เจ้าทรงมีชัยชนะเหนือความตายเราอยู่กับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเราไม่ตายครั้งที่2ยากอบบอกแล้วว่าเขาไม่มีอะไรเป็นของเขาเองไม่มีธุรกิจของเขาเองไม่มีเวลาของเขาเองเพราะเขาได้อุทิศทั้งสิ้นในฐานะคนรับใช้พระเจ้าทั้งชีวิตให้กับนายของเขาคือพระเยซูคริสต์ทั้งสิ้นในชีวิตขึ้นอยู่กับพระองค์และเขาเชื่อฟังพระองค์มีคำเขียนอีกว่าเราทุกคนมีชีวิตอยู่ในโลกนี้มีเวลาจะใช้อย่างไรก็ตามแต่เราคิดนึกอาจจะสลับเวลาปรับเปลี่ยนใหม่นัดเก่าเราเปลี่ยนไปมาได้หรือเราจะใช้เวลาที่เรามีอยู่ในทุกวันนี้เพื่อเราจะอยู่ในอนาคตนิรันดร์บ้างไหมเคยมี appointment เคยมีโน้ตว่าเราจะไปอยู่กับพระเยซูคริสต์เจ้าบ้างไหมในพระธรรมโรมบทที่6ประทานโทษพระธรรมจอห์นบทที่8ข้อ34 8ข้อ34ตัวนี้เราเป็นทาสด้วยกันทุกคนเราเป็นทาสของผู้ใดทาสบาปมารซาตานหรือเป็นทาสของพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์ตรัสตอบเขาทั้งหลายว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าผู้ใดที่ทำบาปก็เป็นทาสของบาปโอ้จะไม่ทำบาปบาปที่คุณทำไปเนี่ยที่คุณไม่รู้อ่ะมันมากกว่าบาปที่คุณรู้ที่คุณทำไปจริงบางทีต่อไปข้อพระธรรมอีกข้อหนึ่งคือข้อพระธรรมโรมบทที่6ข้อ16-17อันนี้ผมอยากจะให้ท่านทั้งหลายเอาพระคัมภีร์ที่อยู่ข้างหน้าท่านเปิดได้ไหมครับเพราะไม่สามารถจะนำขึ้นหมดเพราะมันค่อนข้างจะยาวและเราจะอ่านด้วยกันพระธรรมโรมบทที่6อ่านตั้งแต่ข้อ16เป็นต้นไปจนถึงข้อ23อ่านพร้อมกันเสียงดังนะครับพบแล้วอ่านด้วยกันตั้งแต่ข้อ16ท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าท่านก็เป็นทาสของผู้ที่ท่านเชื่อฟังนั้นคือเป็นทาสของบาปซึ่งนำไปสู่ความตายหรือเป็นทาสของการเชื่อฟัง
ซึ่งนำไปสู่ความชอบธรรมแต่จงขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นท่านเป็นทาสของบาปแต่ปัจจุบันนี้ท่านเมื่อท่านพ้นจากบาปแล้วท่านก็กลายเป็นทาสของความชอบธรรมข้าพเจ้ายกตัวอย่างมนุษย์มาพูดเพราะเหตุเนื้อหนังของท่านอ่อนกำลังเพราะท่านเคยให้อวัยวะของท่านเป็นทาสของการโสโครกและของความชั่วร้ายสอนชั่วช้าฉันใดวันนี้ท่านจงให้อวัยวะของท่านเป็นทาสของความชอบธรรมเพื่อให้ถึงความบริสุทธิ์ฉะนั้นเพราะเมื่อท่านทั้งหลายเป็นทาสของบาปความชอบธรรมไม่ได้ครอบครองท่านขณะนั้นท่านได้ผลประโยชน์อะไรในการนั้นซึ่งบัดนี้ท่านทั้งหลายก็ละอายด้วยว่าที่สุดท้ายของการเหล่านั้นก็คือความตายแต่เดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลายได้พ้นจากการเป็นทาสกลับมาเป็นรับใช้ของพระเจ้าแล้วผลที่ท่านได้รับก็คือความบริสุทธิ์และผลสุดท้ายคือชีวิตนี้ชีวิตขอบคุณครับในชีวิตของเรานี้นะครับเราอยู่ชีวิตเราไปเนี่ยวันตายเราไม่รู้เมื่อไหร่ทุกคนก็ต้องเจอตายครั้งนี้ครั้งแรกนี้ในพระคัมภีร์ก็บอกแล้วว่าขณะนั้นท่านได้ผลประโยชน์อะไรในการเหล่านั้นที่เราวุ่นวายอยู่ซึ่งบัดนี้ท่านทั้งหลายก็ละอายด้วยว่าที่สุดท้ายของการเหล่านั้นคือความตายทุกวันนี้เราให้ชีวิตให้เวลาของเรากับสิ่งที่ไม่จีรังที่ไม่ยั่งยืนสิ่งที่มันจะตายนะครับเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของพระราชทานของพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราวันนี้ก็จบในเวลาเท่านี้ในเรื่องของการเป็นทาสข้างหน้าจะบอกว่าคุณค่าของการเป็นทาสนั้นนะจะต้องมีอะไรบ้างนะครับแล้วพระเจ้ามองเราเป็นทาสใช้เราเป็นทาสอย่างไรแล้วทำไมยากอบจึงเชิญชวนจึงแนะนำจึงอยากให้ทุกคนเป็นทาสของพระเยซูคริสต์เจ้าก็น่าจะเป็นนั้นขออธิษฐานด้วยกันสาธุการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระบิดาที่เราของข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่ได้ไถ่ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนออกจากการเป็นทาสของความบาปมาสู่ชีวิตใหม่ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับชีวิตอย่างการเป็นทาสของพระเยซูไว้ในชีวิตทุกสิ่งมอบให้กับพระองค์หมดรับฟังแต่พระดำรัสของพระองค์ที่จะใช้ชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์เจ้าพระราชทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ด้วยที่จะหนุนใจข้าพระองค์ทั้งหลายจะเข้มแข็งในพระคุณและความรักของพระองค์และชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะทำให้เจ้านายของข้าพระองค์คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ช่วยให้รอดมีความชื่นชมยินดีในชีวิตที่เป็นทาสของพระองค์ขอพระเจ้าอยู่ด้วยและอำนวยพรแก่ทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า